สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะมาเสนอเมนูไอเดียดีๆอีกแล้วค่ะก็คืออกไก่แดดเดียวกันค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะทีนี้เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกระปุกนะเป็นอย่างนี้มันจะง่ายเวลาเราเอาเข้าตู้เย็นนะคะทีนี้เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะให้เราใส่นะคะซีอิ๊วขาวโรโซเดียมค่ะนุ่มนะคะส่วนนี้จะดีมากๆเพราะนมนะคะจะช่วยให้ไก่นิ่มแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะน้ำมันหอยโลโซเดียมค่ะและสารแทนความหวานนะคะน้ำมันงาจะช่วยไก่หอมนะน้ำมันงาค่ะสูตรนี้อร่อยมากนะคะสำหรับคนที่กินคลีนนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราเอาไก่นะใส่ลงไปเลยค่ะคลุกเข้าไปนะอันนี้นะคะคลุกอันนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็เอาไก่ทั้งหมดนะคะเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะในลักษณะอย่างนี้นะคะให้มันเข้าเนื้อมากที่สุดนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตากแดดกันนะคะแช่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นค่ะใส่พริกไทยค่ะตามชอบนะคะเข้าต่อค่ะแค่นี้เราก็จะได้ไก่แดดเดียวนะคะพอไปตากแล้วเราก็ปิดล็อกกันเลยแล้วเอาเข้าตู้เย็นค่ะประมาณ30 นาทีค่ะนี้เราเริ่มนะคะเอาไปตากกันนะคะมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะแช่เย็นไว้นั่นนะคะไปตากแดดไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเอามาทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะเพื่อที่จะไม่กินน้ำมันกันเลยเนาะมันพริกด้วยนะคะนะคะจะหอมฉ่ำมากเลยนะซึ่งเป็นเมนูที่แบบทำง่ายมากๆที่สำคัญนะคะคือแบบโลแคลอรี่มากเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะแบบคีนปรุงน้อยที่สุดนะคะได้ความนุ่มนะคะจากนมสดนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้นมโรงเรียนก็ได้เนาะเตาอบนะหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะโดยที่เราจะใช้อุณหภูมิที่180 องศานะคะด้านละ10 นาทีนะคะเดี๋ยวเราตั้งกันค่ะนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับด้านกันค่ะอันนี้นะคะเห็นไหมคะด้านบนมันจะเกรียมๆแล้วเนาะแต่ว่าเราต้องการเกรียมนะคะก็พลิกอีกด้าน180 องศานะคะเห็นไหมนี่นะคะมันจะแห้งนิดนึงนะคะ180 องศานะคะเพื่อนๆก็ใส่อีกประมาณ10 นาทีนะคะ180 องศานะคะอีกประมาณ3 นาทีนะอีกด้านหนึ่งไม่ต้องการให้มันนั่นมากนะคะเราพลิกกลับเลยค่ะถ้าเพื่อนๆแบบอยากให้ฉ่ำแบบน้ำมันเลยก็สามารถที่จะเอาน้ำมันฉีดๆได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเอาเข้าอีก3 นาทีนะคะ180เดี๋ยวเราออกมาดูกันนะคะแน่เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟกันค่ะค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูคลีนง่ายๆกันนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับเมนูอกไก่แดดเดียวคลีนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ